เสียงหน่อยครับตัวนี้เป็นเสียงหน่อยเดี๋ยวลงมาเบิ้งครับแต้มแรกครับมือนี้เป็น229นะครับนี่เนาะออกมาจากคุณเรียกเย็นจับอยู่คุณครับคุณเสาอากาศเพื่อนคุณอันนี้เป็น229ครับตัวน้อยๆครับมีอย่างแปลกๆเป็นพิเศษเนาะครับเนาะโอเคครับนี่เป็น229ครับชื่นชอบตัวใดก็โทรเข้ามาหาผมด้วยครับสวัสดีครับ